เข้าสู่ช่อง Sun Story นะครับเจอผมครับเหมือนเดิมเลยก็ผมอยู่ในช่วงของพ่อบ้าน Story นะครับแต่วันนี้เป็น EP 2ของการเปลี่ยนแบตเตอรี่ iPhone นะครับคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีเปลี่ยนแบตเตอรี่ของ iPhone 6s Plus นะครับเปลี่ยนเองเหมือนเดิมง่ายๆเหมือน 6s ธรรมดาเลยครับก่อนไปดูนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับไปดูกันเลยครับครับวันนี้เรามาเปลี่ยนแบตเตอรี่กันอีกอันหนึ่งนะครับก็คืออันนี้เป็นตัวรุ่น 6s Plus นะครับแบตเตอรี่ที่ผมได้มาก็จะเป็นตัวค่าไฟ 3,410 นะครับผมนี่บอกเลยว่าเป็น 6s Plus นะครับยี่ห้อก็เป็นของ Extra นะครับผมเลือกแบตเตอรี่ที่มีตัวประจุไฟเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนะครับอันนี้ก็อุปกรณ์ที่เขาให้มาเลยเหมือนเดิมครับผมจะมาถอดรุ่นนี้ให้ดูอีกอันหนึ่งเพราะว่าก่อนหน้านี้คลิปก่อนหน้านี้บางคนอาจจะได้ดูไปแล้วว่าผมใช้เปลี่ยนเป็นของตัว 6s นะครับคราวนี้เรามาเป็นตัว 6s Plus นะครับก็อุปกรณ์ของผมมีดังนี้นะครับก็มีพวกไขควงที่เขาแถมมาให้นะครับผมก็มีสติ๊กเป็นไม้สติ๊กเป็นพลาสติกนะครับให้มา2อันแล้วก็มีตัวจุ๊บเอาไว้ดึงหน้าจอนะครับแล้วก็อันนี้เป็นกาวนะครับกาวไว้ติดแบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวผมมาลงมือกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับจะเหมือนตัวของรุ่น 6s เลยครับก็เราเริ่มแรกเลยเราก็มาไขตัวน็อตที่ล็อกตรงนี้ออกก่อนนะครับน็อตค่อนข้างเล็กนะครับเราก็วางแล้วด้วยความระมัดระวังนะครับผมหายไปแล้วยุ่งเลยครับผมแกะน็อตออกไปแล้วนะครับ2ตัวทีนี้มาถึงหน้าจอนะครับหน้าจอวิธีการที่จะเอาเขาออกมาคือเราต้องใช้ตัวจุ๊บนี่นะครับผมกดยังไม่ได้ปิดเครื่องเลยปิดเครื่องก่อนนะครับแนะนำผมเองก็ลืมเพื่อกันมันไฟฟ้าลัดวงจรนะครับก็เราก็ดึงใช้ตัวยางนะครับดึงไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะเอาตัวปิ๊กที่เขาแถมมาให้เนี่ยนะครับงัดตรงตูดเดี๋ยวผมขอไปดึงก่อนนะครับเพราะว่าเครื่องนี้ก็ไม่เคยเปิดเครื่องมาเหมือนกันค่อนข้างจะดึงยากนิดนึงนะครับหลังจากเมื่อกี้ดึงได้แล้วนะครับก็คือเอาตัวปิ๊กที่เขาแถมมาให้เนี่ยนะครับค่อยๆงัดไล่ไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ต้องรีบแล้วก็ทำอีกฝั่งนะครับพอรูดมาได้3ด้านนะครับผมข้างบนไม่ต้องรูดนะครับเพราะว่ามีสายแพรที่ว่าเป็นตัวคอนเน็กหน้าจออยู่นะครับเราค่อยๆงัดเขาออกจากข้างล่างนะครับผมนี่นะครับอันนี้เป็นของตัว 6s นะครับ6s Plus ขอโทษทีครับจะแตกต่างกับของ
6S ยังไงก็คือตัว 6S นะครับจะมีแท่นเหล็กรองแบตเตอรี่ไว้นะครับแต่ตัว 6S Plus จะไม่มีเพราะว่าแบตเตอรี่เขาจะเต็มช่องของเขาเลยนะครับทีนี้เราก็ถึงเวลามาแกะสายแพรแบตก่อนนะครับผมเหมือนเดิมนะครับน็อตของตัวที่ฝาล็อกแบตเตอรี่นะครับซ้ายกับขวาความยาวไม่เท่ากันนะครับต้องคอยสังเกตนี่นะครับลองสังเกตดูดีๆนะครับนี่สั้นตัวยาวตัวนะครับแล้วก็ตัวแผงล็อกสายแพรนะครับไม่แนะนำให้ใช้ไขควงนะครับเพราะว่าอาจจะเกิดการลัดวงจรขึ้นมาได้นะครับเราแนะนำให้ใช้ตัวนี้ตัวพลาสติกสติ๊กที่เขาให้มาเนี่ยนะครับนี่นะครับแล้วก็เราก็ค่อยๆงัดสายแพรนะครับก็คือตัวนี้นะครับเรามีกาวนะครับเหมือนเดิมครับผมก็ทำเหมือนตัว 6S เลยค่อยๆดึงกาวออกนะครับแล้วก็อันที่สองนะครับค่อยๆดึงนะครับผมอย่าพยายามอย่าให้กาวเขาขาดกลางนะครับกาวหลุดออกมาแล้วนะครับผมนี่นะครับโอ้วันนี้แบตเริ่มมีพับแล้วเหมือนกันโอเคนี่นะครับตอนนี้สภาพภายในยังเอี่ยมอยู่เลยครับเครื่องนี้ก็เหมือนกันเครื่องนี้ไม่เคยแกะออกมาเลยนะครับเครื่องนี้ก็ข้างในยังใหม่อยู่มากโอเคเรามาถึงพระเอกของเราวันนี้นะครับผมก็ของใหม่นะครับกาวอันนี้จะมีสีเป็นตัวพลาสติกเชื่อมไว้อยู่นะครับแปะไว้อยู่ก็มีสีฟ้ากับสีชมพูนะครับเราดึงสีฟ้าออกก่อนนะครับแล้วก็
สีฟ้าข้างล่างด้วยนะครับเอาออกเลยหลังจากที่เราดึงกาวออกแล้วนะครับของผมมันจะย่นนิดนึงนะครับอย่างที่เห็นก็เอาตัวตูดนะครับวางลงบนสีดำของกาวนะครับผมแล้วก็ค่อยๆวางลงไปนะครับแล้วก็ใช้มือลูดเลยแล้วก็ตรงนี้นะครับเราก็ใช้อันนี้ปิดเลยครับโอเคเราติดเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็ค่อยๆรูดออกมาเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับก็ก่อนที่จะวางตัวแบตเตอรี่ลงไปเราเอาสายแพรนะครับประกบก่อนนะครับอย่าเพิ่งวางแบตลงไปนะครับให้กดแล้วมันดังคลิกนะครับผมแล้วก็ดันสายแพรโอเคเราจะวางแล้วพอดีเป๊ะเลยนะครับนี่ครับแล้วก็ใช้มือลูดนิดนึงให้กาวเขาอยู่นะครับทีนี้เราก็ตรวจเช็คนิดนึงนะครับมานี้เราก็มาลองเปิดหน้าจอขึ้นนะครับแบตเตอรี่ทำงานปกตินะครับโอเคเดี๋ยวขอเช็คแบตเตอรี่นะครับแล้วก็สุขภาพแบตนะครับ100% นะครับผมโอเคแล้วก็ขอดูระบบกล้องนิดนึงกล้องทำงานปกตินะครับกลับหน้าจอเรียบร้อยผมปิดเครื่องก่อนนะครับผมการลัดวงจรเราก็ล็อกแบตนะครับใส่ไปตำแหน่งเดิมเลยเหมือนเดิมนะครับตัวล็อกเขาจะมีความลึกกับตื้นไม่เท่ากันนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเราลองใส่ดูก็ได้แล้วก็อย่างที่ผมบอกไว้แต่แรกนะครับอย่าใส่น็อตผิดด้านเลยนะครับเพราะว่ามันอาจเกิดการลัดวงจรได้นะครับก็ฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายน็อตจะสั้นกว่าฝั่งขวานะครับ
การไขน็อตแนะนำนะครับว่าอย่าเพิ่งไขให้แน่นเกินนะครับค่อยๆขันทีนี้เรามานั่งเช็คแล้วว่าเอาขันแน่นโอเคยังโอเคเรียบร้อยเวลาใส่คืนนะครับผมเวลาใส่คืนนะครับผมแนะนำให้ใส่จากหัวนะครับใส่จากด้านบนของจอดันเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆไล่กดเรียบร้อยแล้วครับที่นี้ก็เหลือขันน็อตล็อกตรงตูดนะครับผมเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยครับเปลี่ยนสำเร็จกันไหมครับผมมีข้อสงสัยหรือว่าติดขัดตรงไหนคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับคอมเมนต์ถามได้เลยเดี๋ยวผมจะหาคำตอบให้นะครับทำกันได้อยู่แล้วล่ะแฟนๆของช่องผมเก่งกันทุกคนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมขอบคุณมากนะครับ